ตรงนี้อย่าไปลงเรือจะลงเรือเลยเหรอเอาแค่นี้เดี๋ยวผมลงตอนแรกก่อนดีกว่าไม่เจ๊ปล่อยนะครับเข้าท่านะของจริงมาเลยนายกมาเอาตัวไหนเอาจัดสวยๆแล้วจัดฉากสวยๆมาเป็นเจ้าไม่เป็นไรถ่ายไปเรื่อยๆมาอีกตั้งทางมาเลยเร็วตกได้เอ๊ะกี่เฉยๆมันไม่มามันจะยกมือหน่อยนะผมไม่ถ่ายเลยตัวพี่อ่ะช่วงนี้ไม่เชียร์ให้ทำอย่างนี้ป่ะทำมือข้างหลังไม่ได้ทำอย่างนี้นะอย่างนี้เฮ้ยไม่ใช่นิ้วโป้งดีแท้สร้างบ้านป่าดีแท้ดูไงครับก็บอกเนี้ยเวลาเราเล่นกีฬาห้องเย็นเอาเรือนี่ไปทิ้งไงทิ้งไม่ได้นี่มีข้าวป่ามีไฟไม่ดีมันยังต้องมีข้อร้องป่าอีกตามันมีที่พักอย่างนี้นะไปไปหมดเลยเข้าไปในบ้านเร็วโอ้โหนี่เชือกลากเรือเหรอเร็วเชือกผูกกันครับเร็วใหญ่อย่างนี้เลยไม่ฮะมันผมกับพี่คนละครึ่งลำอ้าวสรุปว่าพี่สุธีนกับพี่สุนทรลำหนึ่งโฉลำหนึ่งเขาทำขึ้นขาแล้วเขาจะทำเรือมีตังค์เราไปซื้อบนขา